เจอหนูตัวใหญ่มาก and it was like the biggest rat I've seen in my entire life and she was like mind your own business. Yesterday I went shopping in Jatuchak Market and I spent like almost $200 and I was like baby จะมาใช้เทคนิคการพยายามใช้ like ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าคำว่า like เนี่ยเราใช้กันส่วนมากมันเป็นอะไรที่ redundant คือไม่จำเป็นนะ unnecessary ถ้ามี habit ของการใช้คำว่า like บ่อยมากเกินไปเนี่ยระวังจะติดนิสัยไปใช้ในการ present งานหรือว่าการคุยติดต่อธุรกิจที่ทางการนะคะเพราะการใช้ like จะแสดงถึงความที่ไม่ค่อย professional เว้นซะว่าเอาไว้พูดกับเพื่อนหรือว่าคนที่สนิทในการใช้แบบ informal ตรงนี้ยอมรับได้แต่ส่วนมากแล้วมันจะติดเป็นนิสัยเราไปใช้ในการพูดแบบเชิงธุรกิจหรือวิชาการนะคะซึ่งไม่แนะนำมากๆเลยสรุปคำว่า like เนี่ยมันแปลว่าอะไรถ้าภาษาไทยคือแบบเป็นอย่างนั้นแบบตัวใหญ่มากเลยอะแบบการแก้ไขพยายามทำโดยการหาคำที่มันเหมาะสมจริงๆเข้ากับบริบทหรือตัดมันออกไปเลยยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานเห็นหนูตัวใหญ่มาก it was like the biggest rat ก็ตัด like ออกไปประโยคนี้ก็เป็นประโยคดีของมันอยู่แล้วนะคะ it was the biggest rat I've ever seen ก็จบหรือในการใช้การประเมินตัวเลขเช่นพี่ส้มบอกว่า I spent like $200 ก็เป็นเอา about มาแทนก็ได้ I spent approximately ได้เหมือนกัน I spent around $200 แบบนี้นะคะและที่ใช้บ่อยที่สุดคือการจะ quote เช่นชีก็แบบตอบกลับมาว่าอย่ายุ่งได้ปะ she was like mind your own business สามารถแทนที่คำว่า like ด้วย replied answered said snarled shouted back responded ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นพยายามจะดีถ้าเกิดไม่ใช้ดังนั้นทำยังไงล่ะถึงจะใช้ให้น้อยลงพยายามคิดก่อนที่จะพูดออกไปจะได้ไม่ไปติดหงักระหว่างทางนะคะโดยเฉพาะการไปพูดใน public speaking พูดให้ผู้ฟังหลายๆคนฟังการรายงานหน้าชั้นหรือแม้แต่การคุยกันในโต๊ะกินข้าวกับครอบครัวนี่นะคะเราไม่อยากจะพูดแบบอยู่ตลอดเพราะว่ามันก็ค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับคนฟังใช่ไหมส่วนคำว่า like ที่ไปเจอในเพลงเนี่ยก็ถือว่าเขาต้องการเพื่อที่จะมาเป็น rhyme เป็นการคำคล้องจองหรือว่าการที่ทำให้จำนวนพยางค์มันครบในประโยคนั้นๆเพราะเขาร้องเพลงนั่นคือเรื่องของเพลงนะก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ใช้สื่อสารคำศัพท์ที่ใช้ในเพลงจะเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเสมอไปเนาะแต่ไม่ต้องถึงขั้นรู้สึกผิดที่ใช้คำว่า like ไคลไปบ่อยจนเกินแทนที่คำนี้ด้วยคำที่ถูกต้องกว่า alright so แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่บาย